สวัสดีค่ะวันนี้มากินตำแตงซั่วทะเลนะคะมีปลาหมึกมีกุ้งผักก็จะมีพริกหยวกพริกไทยผักกวางตุ้งฮ่องเต้ชะอมมะเขือเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนี่ตำซั่วเปรี้ยวปลาหมึกกินกับชะอมวันนี้ผักหลายอย่างเมื่อวานเพิ่งไปซื้อมาอันนี้มิ้นซื้อขนมจีนแห้งของเวียดนามมาที่แมคโครถุงละ75 บาทลวกเนี่ยเอามาลวกใส่ตะกร้าได้เยอะเลยเส้นเหนียวนุ่มอร่อยมีหอมแดงด้วยนวดปลาหมึกเส้นขนมจีนอร่อยมากถั่วงอกแต่
พริกไทยสดปลาหมึกเนื้อหวานมากตั้งแต่เช้าเพิ่งได้กินข้าวตอนบ่ายสามอันนี้สันหลังปลาหมึกตอนต้มไม่ได้เอาออกใส่ขนมจีนเพิ่มเนี่ยเส้นแบบยาวมากเหนียวนุ่มอร่อยจริงอร่อยกว่าที่มันเป็นแบบกระจาดอีกแบบกระจาดอะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยชอบกินแล้วรู้สึกว่ามันจะเหม็นหืนอะกุ้งหวานมากปลาหมึกก็หวาน
โอเคค่ะไปแล้วค่ะอิ่มแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ